Motorbike rental conversation with pronunciation and tones. Asking about renting a motorbike. Hello. Would you like to rent a motorbike? สวัสดีค่ะต้องการเช่ามอเตอร์ไซค์ไหมคะสวัสดีค่ะต้องการเช่ามอเตอร์ไซค์ไหมคะ Hello. Would you like to rent a motorbike? สวัสดีค่ะต้องการเช่ามอเตอร์ไซค์ไหมคะ Yes, I'd like to rent a motorbike. ครับอยากเช่ามอเตอร์ไซค์ครับครับอยากเช่ามอเตอร์ไซค์ครับ Yes, I'd like to rent a motorbike. ครับอยากเช่ามอเตอร์ไซค์ครับ I'm looking for a small scooter. อยากได้สกูตเตอร์คันเล็กครับอยากได้สกูตเตอร์คันเล็กครับ I'm looking for a small scooter. อยากได้สกูตเตอร์คันเล็กครับ I want an automatic bike. อยากได้เกียร์ออโต้ครับอยากได้เกียร์ออโต้ครับ I want an automatic bike. อยากได้เกียร์ออโต้ครับ Do you have a Honda PCX? มี Honda PCX ไหมครับมี Honda PCX ไหมครับ Do you have a Honda PCX? มี Honda PCX ไหมครับ Choosing the motorbike and checking its condition. This model is easy to ride and fuel efficient. รุ่นนี้ขี่ง่ายและประหยัดน้ำมันค่ะรุ่นนี้ขี่ง่ายและประหยัดน้ำมันค่ะ This model is easy to ride and fuel efficient. รุ่นนี้ขี่ง่ายและประหยัดน้ำมันค่ะ I'll take this one. เอาคันนี้ครับเอาคันนี้ครับ I'll take this one. เอาคันนี้ครับ Is it in good condition? สภาพดีไหมครับสภาพดีไหมครับ Is it in good condition? สภาพดีไหมครับ Driver's license verification. Do you have a driver's license? มีใบขับขี่ไหมคะมีใบขับขี่ไหมคะ Do you have a driver's license? มีใบขับขี่ไหมคะ Yes, I have an international driver's license. มีใบขับขี่สากลครับมีใบขับขี่สากลครับ Yes, I have an international driver's license. มีใบขับขี่สากลครับ I have a Thai driver's license. มีใบขับขี่ไทยครับมีใบขับขี่ไทยครับ I have a Thai driver's license. มีใบขับขี่ไทยครับ I don't have a license. ไม่มีใบขับขี่ครับไม่มีใบขับขี่ครับ I don't have a license. ไม่มีใบขับขี่ครับ You need a motorbike license. ต้องมีใบขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะต้องมีใบขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ You need a motorbike license. ต้องมีใบขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ Discussing rental period and price. How long would you like to rent it? จะเช่ากี่วันคะจะเช่ากี่วันคะ How long would you like to rent it? จะเช่ากี่วันคะ The daily rate is 100 baht. รายวันวันละ100 บาทค่ะรายวันวันละ100 บาทค่ะ The daily rate is 100 baht. รายวันวันละ100 บาทค่ะ If you rent for 1 week, it's 600 baht. ถ้าเช่า1 สัปดาห์ราคา600 บาทค่ะถ้าเช่า1 สัปดาห์ราคา600 บาทค่ะ If you rent for 1 week, it's 600 baht. ถ้าเช่า1 สัปดาห์ราคา600 บาทค่ะ For 1 month, it's 2,000 baht. ถ้าเช่า1 เดือนราคา 2,000 บาทค่ะ
ถ้าเช่า1 เดือนราคา 2,000 บาทค่ะ For 1 month it's 2,000 baht. ถ้าเช่า1 เดือนราคา 2,000 บาทค่ะ One day. 1 วันครับ 1 วันครับ One day. 1 วันครับ 1 week. 1 สัปดาห์ครับ 1 สัปดาห์ครับ 1 week. 1 สัปดาห์ครับ 1 month. 1 เดือนครับ 1 เดือนครับ 1 month. 1 เดือนครับ Longer rentals are cheaper. เช่านานราคาถูกกว่านะคะ เช่านานราคาถูกกว่านะคะ Longer rentals are cheaper. เช่านานราคาถูกกว่านะคะ Explaining safety rules and how to use the motorbike. Please always wear a helmet. ใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งนะคะ ใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งนะคะ Please always wear a helmet. ใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งนะคะ Be careful when it rains. เวลาฝนตกขี่ช้าๆค่ะ เวลาฝนตกขี่ช้าๆค่ะ Be careful when it rains. เวลาฝนตกขี่ช้าๆค่ะ Please refill the fuel before returning. เติมน้ำมันก่อนคืนรถนะคะ เติมน้ำมันก่อนคืนรถนะคะ Please refill the fuel before returning. เติมน้ำมันก่อนคืนรถนะคะ Payment and document check. Okay, I'll take it. โอเค เอาคันนี้ครับ โอเค เอาคันนี้ครับ Okay, I'll take it. โอเค เอาคันนี้ครับ Do you have your passport and driver's license? มีพาสปอร์ตและใบขับขี่ไหมคะ มีพาสปอร์ตและใบขับขี่ไหมคะ Do you have your passport and driver's license? มีพาสปอร์ตและใบขับขี่ไหมคะ Motorbike rental conversation with pronunciation and tones.